อยู่ดีก็โผล่มาแล้วเล่นไปได้สักพักแล้วด้วยนะมิดฟิลด์จากปาหันในลีกของมาเลเซียเลยแบบทีมชาติไทยทุกชุดเลยครับเขาดูออกแบบนี้เกมแรกก็แอสซิสต์ประตูที่1นะครับให้อินโดนีเซียขึ้นนำมาเลเซียบอลต่อมายืดไปยิงขึ้นมาเดี๋ยวให้ลิบารีออกก่อนจะเอาเท้าเกียร์นะครับเบโต้ลงมาล้วงเบโต้ข้าเห็นมันจะถึงลูกสิงห์เนี่ยเราชิงได้ต่อศิวกรให้มาเรียนทองเบียร์เล่นศิวกรเตะเปี้ยงเตะเลยเตะตั้มเลยตั้ม